สำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะมาชมปราสาทปลายบัด2นะครับสามารถเดินทางตาม GPS ของ Google มาจนถึงวัดโนนเจริญที่บ้านยายแย้มนะครับหลังจากนั้นต้องใช้วิธีนำทางโดยบุญบารมีครับมาให้ถึงวัดป่าพรสวรรค์แห่งนี้ครับแล้วก็เดินขึ้นไปชมปราสาทปลายบัด2ได้ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่ที่ปราสาทปลายบัด2ตำบลจระเข้มากอำเภอปากคลองชัยจังหวัดบุรีรัมย์แล้วนะครับขออนุญาตถ่ายทำคลิปวิดีโอเพื่อเผยแพร่ลง YouTube นะครับพระเจ้าอีสานวรมันที่2พระเจ้าชัยวรมันที่7ทวยเทพพญาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สถิตณพนมกันตูดภูเขาปลายบาทแห่งนี้ตามผมไปชมปราสาทปลายบาท2ได้เลยครับเพื่อนๆตามจารึกปราสาทปลายบาท2สร้างเมื่อพศ1468คือสร้างหลังจากปราสาทเขาปลายบาท1ปีโดยพระเจ้าอีสานวรมันที่2ลักษณะของปราสาทนะครับเป็นศิลปะแบบเก่าแก่เป็นปรางอิฐเดี่ยวก่อขึ้นไปท่านผู้ชมจะเห็นกำแพงแก้วครับบริเวณรอบปราสาทอันนี้เป็นหินภูเขาไฟเพราะเขาใบบัดเป็นภูเขาไฟที่ดับสนิทแล้วน่าจะเป็นการปรับฐานก่อสร้างตัวอาคารของศิลปะเขมรอันนี้คือกองศิลาแรงและหินทรายที่เตรียมการบูรณะแบบอนาติโลซิสอิฐสำหรับปูบริเวณรอบปราสาทครับเป็นอิฐดินเผาท่านผู้ชมจะสังเกตชั้นดินนะครับที่ขุดแต่งแล้วนะครับลึกประมาณเมตร20ถึงเมตร30เซนติเมตรนะครับจากต้นไม้ต้นมันน่ะก็ประมาณเมตร60เซนติเมตรท่านผู้ชมครับปราสาทปลายบัด2นี้ถูกระเบิดเพื่อหาสมบัติที่บริเวณยอดปราสาทครับจึงทำให้ปราสาทพังทลายลงมาท่านผู้ชมจะเห็นกองอิฐนะครับที่พังทลายลงมาสูงมากครับท่านผู้ชมประมาณเมตร80เซนติเมตรได้เพื่อรื้อหาสิ่งของมีค่าอันนี้คือปราสาทจำลองครับท่านผู้ชมที่โจรไม่ได้ขโมยเอาไปครับเป็นหินภูเขาไฟครับซึ่งทำให้เราได้รู้ว่าเมื่อตอนที่ปราสาทสมบูรณ์ปราสาทมีลักษณะอย่างนี้ขออนุญาตเข้าไปชมครับนี่คือหลุมขนาดใหญ่ที่เกิดจากการขุดค้นส่วนตัวปราสาทพังลงไปหมดแล้วยังมีร่องรอยของศิลาแรงครับฐานของตัวปราสาทแต่ถูกขุดขึ้นมาเพื่อหาสิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างใต้เดี๋ยวผมพาเดินดูบริเวณรอบๆครับเต็มไปด้วยหินทรายขนาดใหญ่มากครับส่วนประกอบของปราสาทศิลาแรงขนาดใหญ่และมีกำแพงแก้วล้อมโดยรอบอันนี้หลุมขุดค้นครับหลุมขุดค้นขนาดใหญ่อันนี้คือก้อนหินที่กรมศิลปากรท่านได้เขียนหมายเลขเอาไว้เพื่อรอการประกอบกลับครับในบริเวณเต็มไปด้วยเศษซากชิ้นส่วนอาคารทั้งที่เป็นของปรางหลักของปราสาทและวิหารนะครับวิหารที่อยู่หน้าบริเวณปราสาทเพราะว่าหลังจากที่พระเจ้าชัยวรมันที่7ท่านได้เปลี่ยนกิจกรรมของปราสาทจากวัดฮินดูเป็นศาสนาพุทธแล้วก็จะมีการสร้างอาคารที่รับใช้กิจกรรมทางศาสนาพุทธเสริมลงไปอย่างเช่นวิหารเพื่อลงอุโบสถอันนี้เป็นหลุมขุดสำรวจของกรมศิลปากรนะครับเพื่อดูชั้นดินว่าลึกลงไปเนี่ยมีการก่อสร้างอะไรลงไปในชั้นดินได้บ้างนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับชั้นดินล่างสุดเนี่ยจะเป็นหินภูเขาไฟซึ่งเกิดจากการนำมาถ
มก่อนนะครับก่อนที่จะใช้หินเม็ดเล็กๆถมลงไปจากนั้นจึงเป็นการถมดินก่อนที่จะเป็นชั้นพื้นของปราสาทครับด้านนี้ถ่ายจากทางทิศตะวันออกของตัวปราสาทนะครับผมจะแพนกล้องไปทางทิศใต้ครับเพื่อให้ท่านผู้ชมเห็นบริเวณโดยรอบจะสังเกตเห็นว่าเป็นแนวกำแพงแก้วลักษณะรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าล้อมรอบตัวปราสาทครับและปราสาทไตรบาท2แห่งนี้มีทางขึ้นที่เป็นโคปุระนะครับก็คือตัวส่วนนี้ครับทางเดียวเข้าสู่ตัวปราสาทเพราะว่าแรกเริ่มนั้นเป็นการสร้างปราสาทตามแนวคิดของศาสนาฮินดูครับคาดว่าชุมชนโบราณจะอยู่บริเวณทางลงเนี่ยทั้งหมดเลยครับเพราะว่าเขาจะขึ้นมาบวงสรวงสักการะเทพเจ้าในศาสนาฮินดูตามแนวคิดแรกเริ่มของปราสาทนะครับทางนี้เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมลงไปดูทางเดินขึ้นโบราณข้างล่างนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจครับท่านผู้ชมเห็นการปรับแต่งยอดเขาตรงส่วนที่ลานกิจกรรมหน้าวัดนี้ไหมครับอันนี้คือด้านทิศตะวันออกนะครับซึ่งเป็นทางเดินโบราณขึ้นมาจากชุมชนโบราณนี่ครับลานกิจกรรมหน้าปราสาทที่มีขนาดใหญ่พอสมควรผมจะค่อยๆแพนกล้องไปทางทิศเหนือนะครับแล้วก็มาถึงลานกิจกรรมลานที่2ครับสูงขึ้นมาแล้วก็จะเป็นบันไดขึ้นไปสู่โคปุระของปราสาทซุ้มต้อนรับนะครับกำแพงแก้วของปราสาทวัดนี้เป็นวัดที่ยิ่งใหญ่เหลือเกินเดี๋ยวเราขึ้นไปดูรายละเอียดส่วนต่างๆของปราสาทกันอีกครั้งหนึ่งครับว่ามีอะไรน่าสนใจเพื่อนๆสังเกตแนวการเรียงศิลาแรงเป็นกำแพงแก้วของปราสาทเขานะครับช่างสุดแสนคลาสสิกเวลามองเห็นการเรียงอิฐของขอมเหมือนจะไม่จงใจนะครับแต่เป็นการจงใจมันเป็นเทคนิคซึ่งมันเป็นอีกยุคสมัยหนึ่งนะครับแล้วมาสู่ทางเข้าทางเดียวของวัดท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นแนวพื้นที่ปูด้วยอิฐขนาดใหญ่นะครับรอบปราสาทตามแนวกำแพงแก้วนะครับคาดว่าเนี่ยจะเป็นพื้นฐานของโครงสร้างฉนวนนะครับโดยฉนวนเดินรอบอาคารคล้ายๆกับวัดในเชียงใหม่นะครับจะมีฉนวนทางเดินแบบนี้ครับรอบวัดแล้วก็ประดิษฐานพระพุทธรูปนะครับให้เราเดินกราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลครับรอบปราสาทจะมีทั้งหมดเลยผมคาดว่าแนวพื้นอิฐเนี่ยน่าจะสร้างในยุคของพระเจ้าชัยวรมันที่7หลังจากที่พระองค์ท่านได้เปลี่ยนกิจกรรมจากวัดฮินดูเป็นวัดศาสนาพุทธแล้วนี่ครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นพื้นที่ปูด้วยอิฐดินเหนียวเผาขนาดใหญ่ตลอดรอบกำแพงแก้วรอบปราสาทครับเพื่อนๆพอจะจินตนาการออกแล้วใช่ไหมครับอารมณ์คล้ายๆประมาณวัดพระธาตุดอยสุเทพวรมหาวิหารจังหวัดเชียงใหม่นะครับตอนกลางคืนก็จะเต็มไปด้วยแสงประทีปซึ่งมองเห็นจากพื้นที่ราบด้านล่างอันนี้คือมุมมองด้านทิศเหนือครับของกำแพงแก้วด้านนอกครับอันนี้เป็นมุมมองจากด้านทิศตะวันตกนะครับแสดงให้เห็นถึงยอดของปรางนะครับที่ระเบิดลงมาเป็นกองชั้นอิฐซึ่งสูงประมาณ1 เมตร 80 เซนติเมตรครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าอิฐเกือบทุกก้อนเนี่ยมันจะหักครึ่งนะครับส่วนที่มันโดนระเบิดจากบนยอดปราสาทลงมาอาจจะไม่หักครึ่งโดยสมบูรณ์ก็จะมีเศษเล็กชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับเพื่อแสดงให้เห็นถึงการถูกระเบิดภาพด้านหน้าคือเขาพนมรุ้งซึ่งมีปราสาทพนมรุ้งอยู่ด้านบนและที่แห่งนี้คือปราสาทปลายบัตร2ถัดไป1 กิโลเมตรทางทิศตะวันออกคือปราสาทปลายบัตร1ท่านผู้ชมลองจินตนาการนะครับในวันเวลาของในยุคสมัยนั้นซึ่งมีงานเฉลิมฉลองเทศกาลงานบุญต่างๆอย่างในเวลาตอนกลางคืนแล้วมีการจุดประทีปจากปราสาทพนมรุ้งปราสาทปลายบัตร2แห่งนี้ปราสาทปลายบัตร1แห่งนั้นภาพที่มองเห็นจากความมืดมิดด้านล่างเนี่ยคงจะเป็นภาพที่สุกปลั่งอร่ามตาจากแสงประทีปซึ่งเกิดจากการครบจุดในการเฉลิมฉลองในวาระต่างๆพนมกันตูดซึ่งแปลว่าภูเขามะยมในอดีตคงเต็มไปด้วยต้นมะยมแต่พนมกันตูดในวันนี้อากาศแห้งแล้งเหลือเกินไม่แน่ใจว่าถ้านำต้นมะยมมาปลูกต้นมะยมจะรอดตายหรือเปล่าปราสาทปลายบัตร2แห่งนี้สร้างหลังจากปราสาทปลายบัตร1 ปีแต่ว่าศิลปะที่ก่อสร้างนั้น
เป็นคนละสไตล์กันนะครับปราสาทไปบัดหนึ่งก่อสร้างโดยศิลปะแบบคลังปะปวนในรัชสมัยของพระเจ้าหัสสะวรมันที่ 1ซึ่งท่านเป็นพี่ชายของพระเจ้าอิสานวรมันที่ 2ซึ่งสร้างปราสาทแห่งนี้ศิลปะแบบที่สร้างปราสาทไปบัด2แห่งนี้เรียกว่าศิลปะแบบเก่าแก่เริ่มขึ้นประมาณรัชสมัยของพระเจ้าอิสานวรมันที่ 2นะครับแล้วไปแสดงความชัดเจนอย่างสุดๆก็ตอนสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 4เพราะว่าท่านได้ย้ายเมืองหลวงไปอยู่ที่เมืองเกาะแก่และได้สร้างปราสาทในลักษณะนี้เป็นจำนวนมากในอาณาจักรอันนี้แหละครับสมบัติที่แท้จริงที่อยู่คู่กับโลกดินน้ำไฟลมปราสาทนี้มีอารมณ์แปลกๆผมเดินถ่ายวิดีโอไปมีความรู้สึกบันเทิงครับเหมือนกับมีเสียงดนตรีเดี๋ยวผมจะวัดขนาดอิฐปูพื้นปราสาทให้ดูนะครับว่าเป็นอิฐที่มีขนาดใหญ่ขนาดไหนยาว31เซนติเมตรกว้าง16เซนติเมตรหนา9.5เซนติเมตรหรือว่าระบบวัดของยุคนั้นเป็นระบบเซนติเมตรเหมือนเราปัจจุบันท่านผู้ชมหนักนะหนักมากแต่บางแผ่นก็บางแต่ก็หนักเดี๋ยวผมจะไปยืนเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าสัดส่วนของมนุษย์กับตัวปราสาทแห่งนี้เป็นยังไงปราสาทก็จะกว้างแบบนี้อาจารย์สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เป็นฤดูแล้งวันที่ฤดูแล้งตามปฏิทินมาถึงแล้วจริงๆใบไม้ร่วงต้นไม้แห้งอากาศแห้งทุกอย่างแห้งแต่มีเสียงจิ้งหรีดครับตอนที่ผมเดินดูปราสาทนี้นะผมคิดอะไรคือหัวใจหรือจิตวิญญาณของวัดปราสาทไปบัดนี้เพราะว่าตามจารึกเนี่ยภูเขาลูกเนี่ยชื่อพนมกันตูดในภาษาเขมรแปลว่ามะยมภูเขามะยมซึ่งชื่อปราสาทในยุคนั้นอาจจะชื่อวัดพนมกันตูดก็ได้แต่วันนี้ปราสาทกันตูดพังทลายด้วยการขุดหาความโลภทำให้ผมนึกถึงพระสูตรอันหนึ่งที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสสอนครับเรื่องความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปหรือว่าสิ่งที่พระองค์ท่านต้องการจะสอนพวกเราก็คือไม่ให้เรายึดติดก็ได้ประวัติอายุการใช้งานวันที่สุดท้ายของการใช้งานการล่มสลายของอาณาจักรก็จะเป็นแบบเดียวกับปราสาทไปบัดที่1ครับอันนี้แหละครับปราสาทไปบัด2ที่ผมพูดจากคลิปไปบัด1ที่แล้วว่าเป็นเรื่องราวเดียวกันกับปราสาทไปบัด1คือพระพุทธสัมฤทธิ์พระโพธิสัตว์ประโคนชัยอันโด่งดังครับส่วน1ก็มาจากปราสาทแห่งนี้ด้วยเหมือนกันเจอหินพิเศษครับมีเสียงคล้ายๆดนตรีแล้วก็มีการเจาะรูไม่รู้ว่าเอาไว้แขวนหรือเปล่าครับทะลุเลยเป็นรูโบราณนะครับนอกจากจะให้เครดิตกับช่างซึ่งก่อสร้างปราสาทอันวิจิตรบรรจงแล้วอีกช่างกลุ่มหนึ่งที่อยากจะให้เครดิตคือช่างที่เผาอิฐครับเขาสามารถเผาอิฐให้ได้ขนาดที่เหมาะที่จะสร้างปราสาทในหลายๆไซส์นะครับท่านผู้ชมจะสังเกตดูบางชิ้นก็บางชิ้นก็หนานะครับเพื่อใช้ในชิ้นส่วนของปราสาทที่ไม่เหมือนกันและผ่านวันเวลามาเป็นพันปีครับท้าแดดท้าฝนยืนหยัดมาให้พวกเราได้ชื่นชมในวันนี้ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่าบางจังหวะของอิฐมันจะโค้งลงคล้ายๆคลื่นทะเลตามน้ำหนักนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าตอนที่ก่ออิฐยังไม่แห้งถึงที่สุดหรือมีน้ำยาประสานซึ่งทำให้อิฐมีความอิสระพลิ้วไหวไปตามธรรมชาติกำแพงแก้วด้านทิศตะวันออกท่านผู้ชมสังเกตนะครับว่าหินศิลาแรงซึ่งวางซ้อนกันโค้งลงรับน้ำหนักเหมือนกับ
อิฐซึ่งผมถ่ายจากปรางเมื่อสักครู่นี้อาจจะเป็นเหตุผลที่ผมพูดไปแล้วเมื่อกี้นี้ก็ได้ว่า ตอนวางศิลาแรงเรียงเนี่ยศิลาแรงอาจจะยังไม่แห้งแกร่งถึงที่สุด หรือมีน้ำยาพิเศษทำให้ความเป็นหินนั้นมีอิสระมากขึ้น คลิปเยี่ยมชมปราสาทปลายบัตร2ในวันนี้ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ขอขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ